สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของความดันโลหิตสูงนะครับว่ามันคืออะไรเราวินิจฉัยได้อย่างไรบ้างนะครับแล้วมันมีปัญหาอะไรถ้าเกิดว่าความดันโลหิตมันสูงนานๆนะฮะรวมทั้งมีวิธีในการดูแลรักษาอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับก่อนอื่นเลยผมต้องบอกว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะยากเยอะและยาวนะครับผมจะเล่าเฉพาะประเด็นสำคัญละกันเพราะว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยเล็กๆน้อยๆมันมีอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วก็การดูแลรักษาเนี่ยมันเป็นเรื่องของเฉพาะส่วนบุคคลด้วยนะครับก่อนอื่นเลยผมอยากจะบอกว่าวิธีในการวินิจฉัยโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเขาทำกันยังไงแล้วอะไรคือความดันโลหิตสูงนะครับมันก็มี2เจ้าหลักๆนะครับเจ้าของอเมริกากับทางยุโรปนะครับโดยเกณฑ์การวินิจฉัยเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันนะฮะโดยทางของยุโรปเนี่ยเอาตั้งแต่ความดันตัวบน140ตัวล่าง90ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเป็นอเมริกาคือ130 80ขึ้นไปนะครับแล้วก็จะมีความแตกต่างกันในแง่ของเกณฑ์การวินิจฉัยขึ้นอยู่กับว่าเราวัดตอนไหนเช่นวัดตอนอยู่ที่บ้านวัดตอนที่เราหลับไปแล้วนะครับตอนนอนอยู่ที่บ้านหรือวัดตลอด24ชั่วโมงโดยสุ่มวัดนะฮะวัดที่โรงพยาบาลคลินิกหรือว่าวัดที่บ้านนะครับมันก็จะมีความแตกต่างกันในแง่ของเกณฑ์การวินิจฉัยแต่ว่าเอาง่ายๆคือเกณฑ์ปกติของทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับเห็นด้วยว่าถ้าความดันโลหิตของเราเนี่ยต่ำกว่า120ตัวบนนะครับแล้วก็ต่ำกว่า80ตัวล่างนะฮะมันถือว่าเป็นปกตินะครับถ้าสูงกว่านั้นถือว่าเริ่มมีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าตั้งแต่140 90ขึ้นไปอันนี้มันจำเป็นจะต้องจัดการอะไรสักอย่างเพื่อที่จะเอามันลงมานะครับความดันโลหิตสูงเนี่ยเวลาเข้าวัดเนี่ยวัดกันอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องทราบก่อนว่าวิธีในการวัดเนี่ยจะต้องวัดในท่านั่งแล้วเราไม่ใช่เพิ่งจะไปเดินมาเหนื่อยๆใหม่ๆนะครับสูบบุหรี่กินกาแฟกินเหล้าอะไรมาก่อนไม่ได้นะครับเราจะต้องอยู่ในท่าที่สบายในช่วงครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะวัดความดันเนี่ยจะต้องไม่ได้ไปทำอะไรหักโหมมานะครับแล้วเวลาวัดเราก็จะให้นั่งพักสักครู่หนึ่งนะครับถ้าวัดเนี่ยมันจะมีเครื่องวัดแบบแมนนวลก็คือเป็นใช้หูฟังที่หมอเขาใช้กันนะครับแล้วก็ตัวเครื่องวัดความดันที่เราจะสามารถใช้บีบรังความดันเข้าไปได้นะครับกับอีกแบบหนึ่งเป็นเครื่องออโต้นะฮะซึ่งจะแตกต่างกันสำหรับกรณีของเครื่องแมนนวลนะครับเราก็จะให้นั่งนะครับแล้วก็เราจะวัดทั้ง2แขนนะครับทั้งแขนซ้ายและแขนขวาแต่โดยทั่วไปในทางปฏิบัติเราก็วัดอยู่แขนเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเอาให้ถูกเป๊ะๆจริงๆเนี่ยมันจะต้องวัด2แขนแล้วเอาแขนข้างที่ความดันมันสูงกว่าเป็นหลักนะครับไม่ใช่เอาข้างที่ต่ำกว่านะครับเวลาวัดให้เรานั่งท่านี้นะครับแขนเนี่ยจะต้องวางบนโต๊ะหรือว่าตรงที่เท้าแขนนะครับอย่าให้เกรงลอยไว้อย่างนี้นะครับแบบนี้ไม่ได้นะครับแบบนี้ความดันมันจะสูงเกินกว่าปกติได้นะให้เราวางไว้อะไรบนที่พักสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็อย่าเกรงนะครับตัวสายรัดที่เอามาวัดเนี่ยนะครับก็จะต้องสูงกว่าข้อพับเราประมาณสักนิ้วหนึ่งนะครับหรือนิ้วครึ่งก็ได้นะครับแล้วก็รัดเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องครอบคลุมอย่างน้อย 80% ของแขนเรายาวขนาดนี้ใช่ไหมฮะสักเท่านี้ถึงจะโอเคนะครับมารัดไม่ใช่เอาอันที่รัดของเด็กมารัดนะครับถ้ามันของเด็กมันเล็กนิดเดียวความดันเราจะสูงปลอมได้แต่ถ้าเอาอันใหญ่มารัดเลยเนี่ยนะครับความดันเราจะต่ำแบบปลอมได้นะครับเราต้องเอาที่มันเหมาะสมนะครับแล้วเวลานั่งเนี่ยตรงแขนข้อมือเราเนี่ยครับให้อยู่ระหว่างกลางของทรวงอกนะครับทรวงอกเราเนี่ยก็ตั้งแต่ข้างบนนะครับถ้าเราคลำลงมาตรงนี้เราจะเจอมีรอยบุ๋มเข้าไปที่1นะครับแล้วข้างล่างนะครับตรงเนี้ยเราคลำไปจนกระทั่งเราไม่เจอกระดูกนะครับแบ่งครึ่งหนึ่งนะก็คือประมาณนี้แขนเราควรจะอยู่ในระดับนั้นนะครับแล้วก็วัดความดันนะเวลาวัดเนี่ยเราก็จะฟังเสียงเราใช้หูฟังนะครับฟังบริเวณเส้นเลือดตรงนี้นะครับเราจะคลำได้เส้นเลือดบริเวณนี้นะครับเราบีบจนกระทั่งเพิ่มความดันเข้าไปเรื่อยๆนะครับแค่ไหนที่เราจะเริ่มหยุดนะครับเวลาที่หมอเขาตรวจเนี่ยบางคนเขาท่าแบบเป๊ะๆเลยนะครับก็คือเอามือคลำชีพจรตรงนี้ไว้นะครับบีบจนกระทั่งชีพจรตรงนี้มันหายไปเลยเราคลำไม่ได้นะครับแล้วก็บีบสูงขึ้นไปกว่านั้นสักประมาณสัก20-30มิลลิเมตรประหลอดนะครับแล้วค่อยๆลดความดันลงมาทีละนิดแล้วก็ฟังเสียงไว้นะครับเสียงเนี่ยมันจะมีทั้งหมดเขาเรียกว่า5 เฟสด้วยกันนะฮะถ้าใครเรียนหมอก็จะคงจะทราบว่าเสียงนี้เราเรียกว่า Korotkoff sounds นะครับคือเสียงแรกที่เราได้ยินเนี่ยจะเป็นความดันตัวบนนะครับเป็นความดันตัวบนหรือที่เราเรียกว่า systolic blood pressure นะครับแล้วพอมันมีการเปลี่ยนเสียงตัวครั้งแรกที่เราได้ยินเนี่ยเสียงมันจะคมชัดหลังจากนั้นมันจะค่อยๆไม่ค่อยคมละมันจะเหมือนเป็นลมเป่าฟู่ๆเบาๆนะครับแล้วก็
เนี่ยมันจะเปลี่ยนเสียงไปทั้งหมด4เสียงด้วยกันแล้วก็พอเสียงที่5คือหายไปเลยนะครับคือเราจะไม่ได้ยินอะไรอีกเลยตรงที่เราไม่ได้ยินอะไรอีกเลยนั่นแหละครับเป็นความดันตัวล่างหรือที่เรียกว่า diastolic blood pressure นะครับเวลาคนที่มาสอบถามผมใน YouTube เนี่ยนะครับก็จะต้องทราบว่าความดันของเราเนี่ยมันมีทั้งหมด2ค่าบนกับค่าล่างนะครับตัวบนเรียกว่า systolic นะครับตัวล่างเรียกว่า diastolic ทั้ง2ค่านี้มีความสำคัญทั้ง2ค่านะครับสำคัญทั้ง2ค่าแล้วบางคนจะมีความดันโลหิตสูงเฉพาะตัวบนก็ได้บางคนมีความดันโลหิตสูงเฉพาะตัวล่างก็ได้นะครับแล้วทั้งคู่มันสำคัญนะฮะในคนที่อายุเยอะๆเนี่ยส่วนมากมักจะมีความดันโลหิตสูงเฉพาะตัวบนเป็นหลักนะครับตัวเนี้ยมันก็มีสาเหตุเพราะว่าผนังหลอดเลือดของคนที่อายุเยอะเนี่ยมันมักจะแข็งตัวนะครับมันแข็งตัวมากๆเนี่ยมันก็เลยทำให้ความดันของเลือดเนี่ยมันสูงขึ้นความดันตัวบนก็คือเวลาที่หัวใจเราบีบครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะไล่เลือดไปตามเส้นเลือดถูกไหมครับพอเลือดที่มันโดนบีบจากหัวใจมาถึงบริเวณเส้นเลือดเราจะป่องออกนะครับแล้วพอเลือดผ่านไปมันก็จะยุบเข้าถูกไหมฮะนั่นก็เป็นเหตุผลที่เราคลำแล้วก็ชีพจรมันมีการป่องออกยุบเข้าป่องออกยุบเข้านะครับช่วงที่มันป่องเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราเรียกว่า systolic หรือช่วงที่หัวใจมันบีบตัวแล้วเลือดมันมาถึงนะครับถ้าเวลาที่มันป่องออกอย่างเงี้ยนะฮะในคนที่สูงอายุที่ผนังหลอดเลือดแข็งมากๆนะครับถ้าลองคิดดูมันป่องออกแล้วมันจะดันกลับมาเร็วมากนะครับเพราะมันตึงมันไม่ค่อยยืดหยุ่นมันก็จะดึงตัวเองลงมาเร็วมากๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่ความดันโลหิตสูงในคนที่อายุเยอะนะฮะนี่ความดันโลหิตสูงเนี่ยนะครับมันก็มีเหตุผลในทางการแพทย์หลักๆอยู่ด้วยกัน2อย่างนะครับอย่างแรกเราเรียกว่าเป็น primary hypertension นะครับอย่างที่2เรียกว่า secondary hypertension primary นี่คือเราไม่ทราบสาเหตุอะไรทั้งสิ้นนะครับ secondary คือมีเหตุผลอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทั้ง2อย่างเนี่ยมันอันตรายเหมือนกันหมดนะครับเพียงแต่ว่าอันที่มีเหตุผลอย่างอื่นเนี่ยถ้าเราไปแก้ไขที่เหตุผลมันอาจจะทำให้ความดันของเราเนี่ยเข้าสู่ระดับปกติโดยที่เราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องทานยาก็ได้นะครับต่อมาคือความดันโลหิตสูงเนี่ยนะครับมันไม่ดียังไงตรงนี้มันต้องรู้เพราะว่ามีหลายๆคนไม่อยากจะทานยานะครับเพราะว่ากลัวผลจากยาต่างๆแต่ว่าท่านจะต้องทราบก่อนว่าถ้าท่านคุมความดันไม่ได้ปัญหาที่จะตามมาเนี่ยมันเยอะมากนะครับเช่นอะไรบ้างกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับกล้ามเนื้อหัวใจตายอาจจะเสียชีวิตได้นะครับเส้นเลือดสมองตีบเป็นอัมพฤกษ์ได้เส้นเลือดสมองแตกนะครับอาจจะเสียชีวิตได้หรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตถาวรได้นะครับมีโรคไตวายได้นะครับอันนี้มันก็จะมาจากพวกนี้ทั้งหมดแล้วก็จะทำให้หัวใจของเราเนี่ยทำงานผิดปกติไปบางคนไม่ใช่เป็นกล้ามเนื้อหัวใจตายแต่ว่ากล้ามเนื้อหัวใจมันบีบไม่ได้นะครับบีบได้น้อยลงบีบได้แค่นิดเดียวนะครับหรือบางคนมันคลายตัวไม่ออกอย่างเงี้ยก็เป็นต้นนะครับเป็นปัญหาที่เราเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะระบบสมองหัวใจแล้วก็ไตนะครับ3ระบบเนี้ยเจอเยอะมากเวลาที่เรามีความดันโลหิตสูงอยู่เป็นเวลานานนะครับทีนี้เวลาเรารู้แล้วว่ามันอันตรายยังไงแล้วสาเหตุอะไรบ้างที่เราจะพอแก้ได้นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับเวลาที่เราดูความดันของเลือดเนี่ยมันมีสมการอยู่ชุดหนึ่งนะครับในทางการแพทย์เราจะต้องเรียนกันก็คือเป็นสมการของความดันโลหิตเรียกว่า blood pressure นะครับ blood pressure ถ้าเท่ากับ cardiac output คูณด้วยเป็น systemic vascular resistance อันนี้คืออะไรนะครับชื่อมันประหลาดมาก blood pressure คือความดันเท่ากับ cardiac output ก็คือปริมาณเลือดที่บีบออกจากหัวใจคูณด้วย systemic vascular resistance คือเป็นความต้านทานของหลอดเลือดนะครับถ้าใครเรียนไฟฟ้ามาก็อาจจะเคยเจอคำว่า V เท่ากับ IR อันนี้ก็อย่างเดียวกันเลยครับblood pressure ก็เท่ากับตัว cardiac output คูณด้วยตัว systemic vascular resistance ตัวเนี้ยทำไมถึงสำคัญแล้วทำไมเราต้องรู้ในทางการแพทย์นะครับถ้า blood pressure หรือความดันโลหิตมันสูงขึ้นมันจะมีสาเหตุครับเช่น cardiac output ก็คือปริมาณเลือดที่หัวใจสามารถบีบออกไว้ได้ถ้ามันยิ่งมากความดันจะยิ่งขึ้นแล้วอะไรทำให้มันยิ่งมากล่ะถ้าท่านมีความเครียดบ่อยๆนะครับมีโรคไทรอยด์ที่เป็นพิษมากๆนะครับหรือว่าได้ยาบางอย่างที่กระตุ้นการเต้นของหัวใจมันก็จะบีบเร็วและแรงนะครับพอมันบีบเร็วและแรงสิ่งที่เกิดขึ้นคือปริมาณเลือดที่ออกจากหัวใจเพิ่มขึ้นไงครับแล้วจากสมการนี้มันก็ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นด้วยเช่นกันนะครับต่อไปเรามาลองดูตัวที่มันเป็นcardiac output มันก็จะประกอบไปด้วยการเต้นของหัวใจแล้วอีกอย่างหนึ่งคือปริมาณเลือดที่อยู่ในร่างกายถ้าเรามีปริมาณเลือดเยอะมาก
ความดันจะเพิ่มขึ้นถูกไหมฮะเพราะว่าหัวใจมันจะบีบเอาเลือดออกไปได้เยอะขึ้นเนื่องจากว่าเรามีปริมาณเลือดให้มันบีบมากขึ้นแล้วอะไรทำให้เรามีเลือดเพิ่มขึ้นล่ะก็ถ้าเราทานอาหารเค็มที่มีโซเดียมเยอะๆไงล่ะครับมันจะทำให้ร่างกายเราดูดน้ำไว้เต็มไปหมดแล้วน้ำนี่มันไม่ได้ไปไหนนะครับมันก็กลายไปเป็นส่วนประกอบของเลือดดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้เรามีปริมาณเลือดเยอะแล้วเราก็จะเกิดความดันโลหิตสูงขึ้นมาได้นะครับต่อจากนั้น systemic vascular resistance คืออะไรคือความต้านทานของหลอดเลือดถ้าหลอดเลือดพวกนี้มันมีความต้านทานสูงมากๆความดันเลือดจะสูงเราอาจจะคิดภาพง่ายๆเด็กๆเคยเล่นสายยางไหมครับสายยางเวลาที่เราไปฉีดต้นไม้ครับถ้าปกติเนี่ยเราเปิดสายยางเราเปิดน้ำเนี่ยน้ำมันก็ไหลออกมาเอื่อยๆนะครับแต่ถ้าเราเอานิ้วโป้งไปอุดมันสิครับให้มันเป็นรูเล็กลงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอ้ตัวน้ำเนี่ยมันจะฉีดไปได้ไกลขึ้นถูกไหมครับนี่แหละครับคือความต้านทานที่เพิ่มขึ้นของตัวหลอดเลือดถ้าเราเปรียบเทียบสายยางเนี่ยเป็นหลอดเลือดนะครับตอนแรกที่เราไม่ได้ไปอุดเนี่ยคือไม่ค่อยมีความต้านทานแต่ถ้าเรานิ้วไปเริ่มอุดให้มันรูเล็กลงเนี่ยความต้านทานเพิ่มขึ้นความต้านทานเพิ่มขึ้นเลือดมันจะฉีดไปได้ไกลขึ้นนะครับฉีดไปได้ความแรงที่มากขึ้นแล้วก็แรงดันที่สูงขึ้นนี่แหละครับที่เป็นปัญหาของความดันโลหิตสูงแล้วก็เป็นการอธิบายว่าทำไมไอตัวความต้านทานของหลอดเลือดสูงมันจึงทำให้ความดันเลือดสูงขึ้นได้นะครับเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับอะไรที่ไปทำให้ความดันเลือดมันเปลี่ยนแปลงโดยเปลี่ยนแปลงที่ความต้านทานของหลอดเลือดบ้างล่ะเส้นประสาทต่างๆครับเส้นประสาทเนี่ยมันจะหลั่งฮอร์โมนบางอย่างขึ้นมาทำให้หลอดเลือดมันบีบตัวอย่างนี้ได้นะครับหรือว่ายาบางชนิดก็ทำให้มันเป็นแบบนี้ได้นะครับบางทีมันจะอยู่ที่ระบบฮอร์โมนด้วยนะครับตรงนี้ถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยฟังข้ามไปก็ได้นะครับเพราะว่ามันอาจจะเข้าใจยากนิดนึงวันนี้ผมไม่ได้วาดรูปให้ทุกคนดูด้วยนะครับเลือดเนี่ยนะครับมันมีการควบคุมได้หลายๆแบบนะครับแล้วระบบหนึ่งซึ่งเราจำเป็นจะต้องรู้ในทางการแพทย์เนี่ยคือระบบที่สำคัญที่สุดเวลาที่เราจะใช้ยาในการรักษาคือระบบ renin angiotensin aldosterone system นะครับจะเข้าใจยากหน่อยนะครับไม่เป็นไรถ้าไม่เข้าใจข้ามตรงนี้ไปเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีประโยชน์ในการรักษาคนไข้เรนินเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนอันหนึ่งนะครับสร้างมาจากไตนะครับไตเราเนี่ยก็จะมีหน่วยไตเล็กๆนะครับที่เราเรียกว่าเนฟรอนนะครับในหน่วยเนฟรอนเนี่ยมันก็จะมีส่วนต่างๆมีส่วนที่เป็นท่อนะครับมีส่วนที่เป็นตัวกรองก็เป็นเขาเรียกเป็นก้อนกลมๆเรียกว่า glomerula ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับแล้วจะมีเส้นเลือดที่เข้าไปใน glomerula นะครับ glomerula นี่คือเป็นกระจุกเส้นเลือดเยอะๆนะครับเป็นส่วนที่กรองต่างๆของไตแล้วกันเอาประมาณนี้แค่คร่าวๆนะครับมีเส้นเลือดที่เข้าไปแล้วก็มีเส้นเลือดที่ออกมานะครับไตเนี่ยมันจะควบคุมปริมาณเลือดที่ไปผ่านตัวมันเองเนี่ยโดยการควบคุมด้วยฮอร์โมนของตัวเองแล้วก็ควบคุมว่าให้เลือดมามากมาน้อยเนี่ยมันจะควบคุมที่เส้นเลือดที่เข้าไปตรงโกลเมรูล่าตรงนี้นะครับเส้นเลือดที่เข้าไปตรงโกลเมรูล่าตัวนี้เนี่ยจะเรียกว่า afferent arteriole นะครับมันจะมีเซลล์ซึ่งอยู่ใกล้ๆตรงนี้อยู่ใกล้ๆโกลเมรูล่าสมมติว่ามันเป็นกลมๆเหมือนกำปั้นผมแล้วกันเส้นเลือดตัวนี้ afferent arteriole นี่เข้าไปตรงกลมๆเนี่ยนะครับตรงนี้มันจะมีเซลล์อยู่ตัวหนึ่งเรียกว่า juxta glomerular cells นะครับ juxta แปลว่าชิดติดใกล้ก็คือ juxta glomerular คือเซลล์ที่ติดกับ glomerulus นะครับเซลล์เนี้ยมันจะหลั่งเรนินซึ่งเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งนะครับแล้วมันจะไปเปลี่ยนแปลงสารชนิดหนึ่งนะครับซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนอาจจะเริ่มคุ้นเคยได้แล้วครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับโควิดนะฮะตับเราจะสร้างสารตัวหนึ่งขึ้นมาเรียกว่า angiotensinogen มันเป็นโปรตีนตัวหนึ่ง angiotensinogen ตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะโดนเรนินของไตเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเป็นangiotensin 1 angiotensin 1นะครับตัวนี้ยังไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะครับแต่มันจะไปผ่านที่ปอดนะครับปอดเนี่ยจะมีเอนไซม์ชื่อว่า angiotensin converting enzyme นะครับจะเปลี่ยนจากชนิด angiotensin 1ไปเป็น angiotensin 2นะครับหรือ angiotensin 2นั่นเองและ angiotensin 2ตัวนี้นี่แหละครับมันมีหน้าที่ทำให้เส้นเลือดแดงหดตัวและเพิ่มความดันโลหิตนะครับ angio มาจากเส้นเลือดแดง tensin tension แปลว่าทำให้มันตึงให้มันมีความดันเพิ่มขึ้น angiotensin 2เนี่ยก็จะทำให้มีการหดตัวของหลอดเลือดมากขึ้นแล้วนอกเหนือจากนี้ angiotensin 2เนี่ยมันยังไปที่ต่อมหมวกไตด้วยนะครับต่อมหมวกไตเนี่ยจะมีฮอร์โมนอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่า aldosterone นะครับ angiotensin 2จะไปกระตุ้น aldosterone ตัวนี้ให้ออกมานะครับตัวนี้พอมันออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะไปทำให้ร่างกายดูดน้ำดูดโซเดียมดูดเกลือไว้ในร่างกายเยอะๆนะครับแล้วเราก็มียาไป
ต่อต้านไอ้ของพวกนี้ทั้งหมดนะครับมียาไปยับยั้งอัลโดสเตอโรนยาไปยับยั้งการเกาะของ angiotensin 2 กับตัวรับของมันนะครับซึ่งตัวนี้โควิดมันชอบนะครับโควิดมันไปจับกับ angiotensin 2 receptor นะครับพวก S enzyme พวกนี้นะครับมันก็มีความเกี่ยวข้องนะครับกับโควิดนะซึ่งผมได้เคยเล่าไปแล้วจะไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับมียาที่ไปหยุดยั้งเรนินนะครับแล้วเราจะเห็นว่าจริงๆเนี่ยการควบคุมความดันโลหิตของร่างกายมันไม่ได้ควบคุมด้วยระบบเดียวนะครับเมื่อกี้ผมบอกว่ามีอะไรบ้างมีไตใช่ไหมฮะไตหลั่งฮอร์โมนสารตัวหนึ่งต้องสร้างมาจากตับนะครับสารอีกตัวหนึ่งต้องสร้างมาจากปอดนะมันจากหลายสาเหตุมากเลยแล้วก็เส้นประสาทที่ควบคุมมาจากไหนครับสมองครับนั้นหลายๆสาเหตุมันควบคุมด้วยตรงนี้นอกเหนือจากนี้ยังมีฮอร์โมนต่างๆเช่นฮอร์โมนไทรอยด์ไปควบคุมเรื่องของตัวเส้นเลือดพวกนี้ฮอร์โมนที่เป็นสเตียรอยด์ของร่างกายก็ไปควบคุมเรื่องพวกนี้เหมือนกันนะครับฮอร์โมนบางอย่างซึ่งชื่อว่าแคทโคลามีนก็ออกมาควบคุมพวกนี้มันยุ่งเหยิงไปหมดในทางการแพทย์นะดังนั้นนี่แหละนะครับที่ทำให้การดูเรื่องของความดันโลหิตสูงมันไม่ใช่เรื่องที่ตรงไปตรงมาง่ายๆในเวลาที่เราพูดถึงการแพทย์แต่เวลาที่เราบอกคนไข้เรารักษาเนี่ยมันจะง่ายๆหน่อยนะครับตรงนี้เราพอเข้าใจละต่อมาสิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือว่าอะไรบ้างที่มันทำให้ความดันโลหิตสูงนะครับผมจะไล่ไปเท่าที่สำคัญแล้วกันถ้าท่านที่น้ำหนักตัวเยอะนะครับอันนี้ความดันโลหิตสูงแน่นอนนะครับท่านที่มีการหยุดหายใจในขณะหลับที่เรียกว่า obstructive sleep apnea ในความดันสูงได้นะครับและอันตรายด้วยนะครับท่านที่ได้ยาบางชนิดเช่นยาคุมกำเนิดนะครับยาแก้ปวดโดยเฉพาะ non-steroidal anti-inflammatory drugs หรือ NSAIDs เช่น ibuprofen naproxen meloxicam piroxicam พวกนี้นะครับหรือเวลาที่เราไปถามเภสัชเนี่ยเขาจะบอกเราได้มันเป็นยากลุ่ม NSAID นะตัวนี้กินแล้วความดันมันจะขึ้นนะครับมันทำให้ร่างกายดูดเกลือเก็บไว้แล้วมันก็ทำให้มีปัญหากับหลอดเลือดที่ไตด้วยสักส่วนหนึ่งนะครับผมจะไม่ลงไปว่ามันทำงานตรงไหนกับไตยังไงบ้างนะแต่ว่ามันมีปัญหานะนอกเหนือจากนี้ยาสเตียรอยด์ต่างๆนะครับยาที่หดหลอดเลือดเช่นพวกยาที่ต้านการจมูกตันนะครับพวกซูโดเอฟริดีนอะไรพวกนี้ที่ทำให้จมูกมันไม่ตันพวกนี้ก็ทำให้ความดันขึ้นยาลดความอ้วนยากลุ่มที่เป็นยาเสพติดบางอย่างเช่นยาแอมเฟตามีนยาเมทิลเฟนิเดตอะไรพวกนี้นะครับมันจะทำให้ความดันเพิ่มขึ้นได้เช่นกันนะครับพวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราเจอนอกเหนือจากนี้อาจจะเป็นยาที่ท่านอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับก็จะไม่ลงไปตรงรายละเอียดพวกนั้นละกันนะครับการกินอาหารที่มีเกลือเยอะๆมันจะทำให้ร่างกายเราดูดน้ำเข้าไปเยอะๆแล้วดูดน้ำเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้ผมบอกว่าหัวใจเราก็จะมีอะไรให้บีบออกมาเยอะขึ้นนะครับปริมาณเลือดที่ออกมามันก็จะเยอะขึ้นความดันเราก็จะสูงขึ้นดังนั้นการที่เราลดของพวกนี้ลงของเค็มลงเนี่ยมันก็จะทำให้ความดันเรามันดีขึ้นนะครับการออกกำลังกายก็จะทำให้เราดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับนั้นพวกนี้ก็จะมีความสำคัญมากๆว่าเราจะทำยังไงบ้างนะครับทีนี้เรารู้แล้วว่าอะไรที่มันทำให้เราดีขึ้นได้นะครับต่อไปสิ่งที่ต้องรู้ก็คือว่าแล้วความดันแค่ไหนมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับทั่วๆไปนะครับถ้าท่านมีความดันอยู่ที่130/80เนี่ยผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับท่านหรอกครับไม่ได้ไปอะไรไม่ต้องใช้ยาทั้งสิ้นนะครับถึงแม้ว่าบางกรณีมันจะถือว่าสูงเช่น135/85ถือว่าโอเคมันสูงกว่าปกตินะครับแต่ว่าท่านอาจจะใช้วิธีในการควบคุมอาหารอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกนะครับมันจะมีคำว่า DASH diet นะครับ dietary approach to stopping hypertension นะครับ hypertension ก็คือเป็นความดันโลหิตสูงนะครับอาหารประเภทไหนบ้างอาหารประเภทผักผลไม้กากใยทั้งหลายแหละลดโซเดียมนะครับแล้วก็มีพวกถั่วพวกปลาพวกนี้จะสามารถช่วยท่านได้นะครับการออกกำลังกายแบบแอโรบิกเช่นไปวิ่งไปว่ายน้ำไปขี่จักรยานพวกนี้ก็สามารถช่วยท่านได้นะครับการลดแอลกอฮอล์สำคัญมากนะครับแอลกอฮอล์เนี่ยถ้าท่านทานพอประมาณโอเคไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าท่านทานเยอะเนี่ยแน่นอนว่ามันจะเกิดเรื่องนะครับเยอะนี่ถามว่าต้องเยอะแค่ไหนอันนี้ส่วนใหญ่แล้วแต่คนนะครับเช่นผู้ชายอาจจะทานได้เยอะกว่าผู้หญิงหน่อยหนึ่งนะครับผู้ชายก็อาจจะได้สักแบบไวน์แดงสัก2 แก้วต่อวันผู้หญิงก็อาจจะได้แก้วหนึ่งแต่ว่าก็ต้องเป็นแก้วมาตรฐานนะครับไม่ใช่เอาแก้วยักษ์มาแล้วบอกว่านี่กินแก้วเดียวอันนี้ไม่ได้นะครับมันก็มีปัญหาเหมือนกันนะฮะแต่โดยทั่วๆไปพวกนี้ก็มันจะได้ปัญหาอย่างอื่นมาแทนเช่นเรากินเบียร์เยอะๆแน่นอนว่าเรามีคาร์โบไฮเดรตเยอะนะพลังงานเยอะขึ้นจากตัวนั้นเราก็อ้วนมีไขมันเพิ่มขึ้นมาได้อีกนะอันนั้นก็จะเป็นปัญหาของการทานแอลกอฮอล์ถ้าเราลดแอลกอฮอล์ความดันมันจะลดลงนะครับถ้ายาบางชนิดที่เราไปซื้อมากินเองเราหยุดได้ก็หยุดไปนะครับเพราะว่าบางครั้งมันเกี่ยวข้อง
การสูบบุหรี่ก็เกี่ยวข้องนะครับกับความดันสูงนะฮะคนที่มีการหยุดหายใจในขณะหลับควรจะไปตรวจนะครับถ้ามีแล้วรักษามันก็จะหายนะครับนี่คือสิ่งที่เราควรจะต้องทำมันจะมีภาวะบางอันคือความดันโลหิตสูงที่เป็นอันตรายต่อร่างกายเลยก็มีคนถามว่าโอ๊ยวันนี้ความดัน170 110เนี่ยอันตรายไหมมันก็ไม่ดีหรอกครับแต่ว่าอันที่อันตรายแน่ๆแล้วต้องรักษาเดี๋ยวนั้นเลยด้วยก็คือค่าความดันตัวล่างเกิน120ไม่ว่าอะไรก็ตามไม่ว่ามันจะเป็นเพราะอะไรก็แล้วแต่ถ้าตัวล่างตั้งแต่120ขึ้นไปเนี่ยนะฮะต้องรักษาในโรงพยาบาลเดี๋ยวนั้นด้วยไม่ใช่ว่าอยู่ที่บ้านนะครับบางคนจะบอกว่าโอ้นี่เราปวดหัวมันก็เลยเป็นแบบนั้นอันนี้เราเครียดเราก็เลยเป็นแบบนั้นไม่ได้นะครับต้องรักษาเลยนะฮะถ้าท่านไม่รักษาอาจจะเกิดปัญหาเรื่องหัวใจวายกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเส้นเลือดสมองตีบแตกหรือตันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับไตวายฉับพลันก็ได้ทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นพวกนี้ต้องรักษามันจะมีกรณีที่ความดันตัวล่างสูง120ขึ้นไปแล้วมีอาการอย่างอื่นพวกนี้ต้องแน่นอนฉุกเฉินในโรงพยาบาลบางคนสูงเฉยๆไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นอันนี้ก็ต้องรักษาในโรงพยาบาลเช่นกันนะครับแต่ถ้านอกเหนือจากกรณีนี้แล้วก็พิจารณาเป็นรายๆไปนะครับเช่นถ้ามันสูงจนน่ากลัว170กับ118อะไรเงี้ยยังไม่120แต่มันเกือบแล้วพวกนี้อาจจะต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลเพื่อรอดูนะครับว่าเราค่อยๆลดความดันลงมาแล้วมันจะโอเคหรือเปล่านะครับทีนี้นอกเหนือจากนี้เนี่ยถ้าจำเป็นต้องใช้ยาท่านไหนที่จำเป็นต้องใช้ยานะครับคือถ้าเกิดว่าท่านวัดความดันอยู่หลายๆครั้งแล้วเนี่ยนะครับมันยังสูงอยู่ตลอดเวลาอย่างที่ผมบอกถ้ามัน130-80อยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะถ้าท่าน140-90ขึ้นไปตลอดเวลานะครับหลังจากวัดตอนพักแล้ววัดตอนอยู่ที่บ้านวัดคลินิกวัดที่โรงพยาบาลวัดทุกครั้งมันเกินทุกทีเลยนะฮะพวกนี้จำเป็นจะต้องรักษาแล้วนะครับรักษาเราจะพยายามเอาความดันลงมาให้มันต่ำกว่า130-80ให้ได้นะครับถ้าเป็นไปได้จะมีข้อยกเว้นบางกรณีเท่านั้นเช่นถ้าเอาความดันต่ำลงมากว่านั้นแล้วเนี่ยคนไข้มีปัญหาจากการใช้ยาความดันเช่นว่าอาจจะมีลุกแล้วหน้ามืดนะครับความดันมันตกมีเวียนหัวนะครับหรือว่ามีผลข้างเคียงจากยาต่างๆพวกนี้อาจจะต้องยอมอลุ้มอล่วยให้ค่าความดันมันสูงกว่านั้นนิดหน่อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามควรจะต้องต่ำกว่า140-90นะครับต้องให้มันต่ำกว่า140-90แล้วบางคนบอกว่าเนี่ยวันหนึ่งเราคุมมาได้ทุกวันแล้วมันมีอยู่ไอ้วันหนึ่งเนี่ยไปเครียดอยู่วันหนึ่งแล้วมันขึ้นไป160-100ถามว่าอันตรายไหมก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับเพียงแต่ว่ามันมีเหตุผลที่ทำให้มันสูงไปแบบนั้นโดยทั่วๆไปถ้าท่านกินยาแล้วคุมได้ดีเนี่ยมันไม่ควรจะสูงขึ้นไปเกิน140-90ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามนะครับมันอาจจะสูงขึ้นได้บ้างเวลาที่ท่านออกกำลังกายมาใหม่ๆอันนี้ไม่นับนะครับแต่ว่าถ้าท่านมีเหตุผลอะไรอย่างอื่นอะไรเงี้ยนะครับมันไม่ควรจะสูงเกินนั้นเราควรจะทานยาดักไว้ได้ส่วนบางคนก็กลัวอีกบอกว่านี่พอไปที่โรงพยาบาลทีไรวัดมันได้160-110ทุกทีเลยนะครับแต่พอกลับมาที่อยู่ที่บ้านมันวัดแล้วปกตินี่คืออะไรนะครับเนี่ยเขาเรียกว่า white coat hypertension white coat ก็คือเสื้อกาวสีขาวของหมอนะครับเวลาที่ไปเจอโรงพยาบาลเนี่ยมันเกิดจากความที่ท่านตื่นเต้นนั่นแหละตื่นเต้นตกใจขี้กลัวความดันมันเลยขึ้นนะครับพอมาวัดอยู่ที่บ้านโดยที่ไม่มีใครมารบกวนอะไรมันลงมาปกติพวกนี้ไม่ต้องรักษานะครับไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นนะไม่ต้องรักษานะครับแล้วมันก็มีคนตรงข้ามกันแบบนี้เช่นว่าวัดที่บ้านมันสูงทุกทีเลยแต่พอไปคลินิกแล้วมันลงมาทุกทีเลยอันนี้เขาเรียกว่า mask hypertension mask ก็คือเหมือนหน้ากากในที่นี้หมายความว่าเรามีการ mask คือเป็นการปกปิดปกป้องไม่ให้เรารู้ว่ามันมีความดันโลหิตสูงในกรณีเคสนี้เวลามาตรวจกับหมอที่ไรความดันดีแต่อยู่ที่บ้านมันสูงทุกทีกรณีนี้ก็อาจจำเป็นจะต้องรักษานะครับอาจจะต้องมีการวัดเพิ่มเติมเช่นวัด24ชั่วโมงที่บ้านหรืออะไรพวกนี้นะครับการเลือกชนิดของยานะฮะทางการแพทย์จะเลือกดูว่ามันมีเหตุผลอย่างอื่นที่เราต้องใช้ยาตัวนั้นไหมเช่นถ้าท่านมีโรคหัวใจเราอาจจะใช้ยากลุ่มที่มีเรียกว่าเป็นเบต้าบล็อกเกอร์นะครับเป็นช่วยเรื่องหัวใจด้วยนะฮะหรือบางคนมีโรคเฉพาะเจาะจงเช่นเป็นเบาหวานแล้วเบาหวานมันเริ่มลงไตเนี่ยอาจจะไปใช้ยากลุ่มที่เรียกว่าACE inhibitor หรือว่าACE receptor blocker อย่างนี้เป็นต้นนะครับชื่ออาจจะประหลาดนิดนึงท่านไม่ต้องสนใจอะไรมากนะครับแต่ว่าลองสอบถามหมอก็ได้นะครับผมจะลองเล่าชื่อให้ฟังแล้วกันเบต้าบล็อกเกอร์ที่มีผลต่อหัวใจเนี่ยมันมักจะลงท้ายด้วย all หรือ ol นะครับเช่น metoprolol nebivolol นะครับ carvedilol อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับหรือ atenolol นะครับชื่อที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยมันเป็นชื่อทางการแพทย์ไม่ใช่ชื่อทางการค้านะครับการค้าบางคนอาจจะเป็นชื่ออะไรไม่รู้นะครับแต่ต้องไปดูด้วยมันมีชื่อจริงๆของมันอยู่ข้างล่างนะครับถ้า
ACE inhibitor ก็ยกตัวอย่างเช่น enalapril captopril นะครับlisinopril เป็นต้นแต่ถ้าเป็น ARB หรือ angiotensin receptor blocker นะครับซึ่งคล้ายๆกันนะตัวนี้ก็จะมีชื่อประหลาดอย่างอื่นอีกนะครับเราก็ไม่ต้องไปยึดติดอะไรกับมันมากแล้วกันถ้าสงสัยสนใจอะไรพวกนี้ก็ค่อยมาถามนะมันอาจจะเช่นโอเมลซาทานลอซาทานอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มียาที่มันออกฤทธิ์ต่อหลอดเลือดเช่นเรารู้ว่าถ้าหลอดเลือดมันหดตัวเกร็งตัวเนี่ยความต้านทานจะสูงขึ้นนะครับเราจะต้องมียาที่ไปขยายมันขึ้นมายาพวกนี้เช่นแคลเซียม channel blocker นะครับจะไปบล็อกไม่ให้แคลเซียมมันเข้าไปในผนังหลอดเลือดแล้วก็ทำให้หลอดเลือดมันคลายตัวออกมาเช่นยาแอมโลดิปีนเป็นต้นนะครับยาที่ใช้ปลูกผมมินอกซิดิลนะฮะยาปลูกผมเนี่ยก็เป็นยาขยายหลอดเลือดแดงนะครับแต่ปกติเราไม่ให้กันหรอกครับเพราะว่ามีปัญหานะมันแรงเกินไปนะครับหรือยาที่เป็นอัลฟาบล็อกเกอร์นะครับยาอัลฟาบล็อกเกอร์เช่นพราโซซินด็อกซาโซซินพวกนี้นะฮะมันก็เป็นยาที่ช่วยเรื่องของต่อมลูกหมากโตดังนั้นคนที่มีต่อมลูกหมากโตอาจจะใช้ยากลุ่มพวกนี้ช่วยได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะฮะนั้นหมอเขาจะเลือกดูว่ามันมีเหตุผลอะไรไหมที่เราจำเป็นต้องใช้ยาลดความดันเพื่อเหตุผลอย่างอื่นเช่นใช้เบต้าบล็อกเกอร์เพราะว่าท่านมีโรคหัวใจใช้อัลฟาบล็อกเกอร์เพราะว่าท่านมีต่อมลูกหมากโตใช้ACE inhibitor หรือว่าใช้ ARB เพราะว่าท่านมีเบาหวานลงไตนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ถ้าไม่มีอะไรเลยนะครับวิธีในการเลือกของเราเนี่ยก็อาจจะเป็นกลุ่ม ACE inhibitor กลุ่ม calcium channel blocker หรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะครับอาจจะใช้ตัวเดียวหรือ2ตัวก็ได้นะตรงนี้เนี่ยผมจะไม่ลงไปรายละเอียดแล้วกันเพราะว่ามันจะยุ่งยากมากว่าทำไมเราต้องใช้ตัวนั้นตัวนี้แต่ว่าหลักการคร่าวๆคือแบบที่ผมบอกไปนะครับส่วนคนที่สงสัยว่าเราใช้เป็นนานๆเราจะหยุดยาได้ไหมนะครับถ้าท่านที่มีเหตุผลที่ความดันมันสูงขึ้นนะครับเช่นว่าท่านมีโรคหยุดหายใจในขณะหลับนะแล้วท่านไปรักษาความดันลงดีบางคนอาจจะหยุดยาได้นะครับบางท่านที่น้ำหนักตัวเยอะๆถ้าท่านลดลงมาอาจจะหยุดยาได้เวลาในการหยุดยาไม่ใช่ว่าหยุดไปเลยนะครับไม่ได้นะครับบางคนหยุดไปเลยและอันตรายด้วยซ้ำไปนะอาจจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆเช่นความดันสูงแบบเฉียบพลันแล้วท่านอาจจะแย่ก็ได้นะครับมันจะต้องค่อยๆลดปริมาณยาลงมาแล้วก็วัดความดันดูว่าโอเคหรือยังนะครับประกอบกับการที่ท่านคุมอาหารอย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะครับคุมอาหารเค็มทานพวกกากใยไฟเบอร์เยอะๆหน่อยนะครับแล้วก็ผักผลไม้รวมทั้งปลาพวกนี้เยอะหน่อยถั่วพวกนี้เยอะหน่อยนะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพองดอย่าไปทานเหล้ามากอย่าไปทานบุหรี่แล้วก็ไม่ใช่ทานบุหรี่อย่าไปสูบบุหรี่นะครับแล้วก็เรื่องของพวกโรคประจำตัวที่ควรรักษาก็รักษาให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับถ้าทุกอย่างคุมได้ดีเราค่อยๆลดยาลงมาก็ได้นะครับตรงนี้ก็มีประโยชน์นะอาจจะทำได้แต่ต้องระวังว่ามันจะขึ้นไปอีกเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับทีนี้บางคนถ้าลดลงมาแล้วมันขึ้นไปอีกอันนี้ก็ต้องกลับไปใช้ยาเหมือนเดิมนะครับเราหยุดไม่ได้นะฮะมีเรื่องที่แปลกๆอย่างหนึ่งก็คือคนที่กินชะเอมเยอะนะครับจะทำให้เป็นความดันโลหิตสูงได้นะครับอันนี้บางคนอาจจะไม่รู้มาก่อนนะครับแต่ว่าในทางการแพทย์เราทราบกันดีนะครับตัวนี้ชะเอมเนี่ยภาษาอังกฤษมันเรียกว่า licorice นะครับ licorice ตัวนี้เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นเมตาบอไลต์ของมันก็คือเวลาที่มันสลายไปแล้วมันจะกลายเป็นตัวหนึ่งนะครับมีหลายๆชื่อนะครับชื่อหลักๆของมันก็คือไกลไซไรซินนะครับหรือไกลไซเลตินิกแอซิดนะครับไกลไซไรซิกแอซิดมันมีหลายชื่อมากเลยแต่ว่าเราเรียกรวมๆว่าไกลไซไรซินตัวเนี้ยมันจะไปยับยั้งเอนไซม์ตัวหนึ่งอันนี้ในทางการแพทย์นะครับใครไม่ใช่แพทย์ไม่ใช่หมอนะฟังผ่านฟันเล่นแล้วกันนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยไกลไซไรซินตัวเนี้ยมันจะไปยับยั้ง11 เบต้าไฮดรอกซีสเตียรอยด์ดีไฮโดรเจเนสนะชื่อมันจะยาวๆหน่อยนะครับไปบล็อกตัวเนี้ยพอมันไปบล็อกสิ่งที่เกิดขึ้นคือในร่างกายจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อว่าคอร์ติซอลสูงมากๆนะครับคอร์ติซอลนี่มันเป็นสเตียรอยด์ฮอร์โมนอย่างหนึ่งนะครับพอมันสูงมากๆเนี่ยมันจะไปจับกับตัวรับตัวหนึ่งนะตัวรับตัวนี้ชื่อว่า mineralocorticoid receptor พอไม่จับปุ๊บเนี่ยร่างกายจะดูดเอาเกลือบางอย่างเข้ามาในร่างกายแล้วจะปล่อยบางตัวออกไปนะครับคือมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยมีภาวะโพแทสเซียมต่ำในร่างกายร่วมกับมีภาวะเลือดเป็นด่างแล้วก็ความดันโลหิตสูงวิธีการรักษาง่ายๆครับหยุดชะเอมมันก็หายเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นอะไรที่ตลกบางทีเราต้องสอบถามคนไข้เราถ้าเรามาเจาะเลือดแล้วเจอทำไมความดันโลหิตมันไม่น่าสูงนะคนอายุน้อยไม่ควรจะสูงนะครับแต่ว่าเราเจอว่าเลือดมันก็โพแทสเซียมต่ำด้วยแล้วทำไมเลือดเป็นด่างอีก
อย่างนี้เราต้องสงสัยกินชะเอมหรือเปล่านะกินก็หยุดก่อนนะครับมันก็จะหายเองนะครับดังนั้นสรุปเลยนะครับวันนี้เล่ามายาวหน่อยเพราะมันยากนะครับความดันโลหิตสูงเนี่ยนะครับคือถ้าความดันโลหิตปกติคือต่ำกว่า120/80นะครับแล้วถ้าเกินตั้งแต่140/90ขึ้นไปถือว่าสมควรที่จะต้องจัดการนะครับอาจจะจัดการด้วยยาหรือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับพฤติกรรมอะไรที่ปรับเปลี่ยนก็คือการรับประทานอาหารที่มีกากใยสูงนะครับทานพวกผักปลาเยอะหน่อยนะครับพวกถั่วเยอะหน่อยแล้วก็ลดอาหารที่เป็นอาหารเค็มลงนะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอยาบางตัวที่ทำให้ความดันโลหิตสูงได้ยกตัวอย่างเช่นยาคุมกำเนิดนะครับยาแก้ปวดบางชนิดเช่นยาเอนเซดไอบูโปรเฟนนาโพรอกเซนเมล็อกซิแคมพาร็อกซิแคมพวกนี้นะครับทำให้ความดันโลหิตสูงเราสูงได้นอกเหนือจากนี้ก็อาจจะมียาตัวอื่นอีกที่ผมไม่ได้กล่าวถึงนะครับถ้าท่านมีการหยุดหายใจในขณะหลับควรจะต้องรักษาก่อนนะครับความดันโลหิตเวลาที่เราวัดเนี่ยจะต้องมีทั้งค่าบนและค่าล่างทั้งคู่มันสำคัญหมดนะครับมันจะไม่มีค่าใดที่ไม่สำคัญนะครับดังนั้นท่านควรจะต้องรู้ทั้ง2ค่านะครับรู้ทั้ง2ค่าตัวบนก็จะสูงกว่าตัวล่างเสมอนะครับเวลาวัดความดันโลหิตจะต้องวัดตอนที่ท่านพักมาอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเหนื่อยมาแล้ววัดเลยนะครับวิธีวัดที่ถูกต้องคือการนั่งแล้วเอาแขนวางไว้บนที่รองแขนแล้ววัดนะครับโดยแขนนี้จะต้องอยู่ระดับเดียวกับหัวใจหรือว่ากึ่งกลางกระดูกหน้าอกนะครับวัดทั้งหมด 2-3 ครั้งแล้วเอาค่าที่มันมาเฉลี่ยกันมาดูนะครับเวลาการรักษานะครับถ้าจำเป็นจะต้องรักษาด้วยยาส่วนมากมักจะมีเหตุผลอื่นๆที่เราจะต้องใช้ยาเช่นท่านเป็นเบาหวานท่านมีปัญหาเรื่องโรคไตท่านมีต่อมลูกหมากพวกนี้ยังไงก็ต้องใช้ยาแน่ๆนะครับจะไม่ใช้ยามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันจะมีปัญหาอย่างอื่นตามมาด้วยนะครับยาก็มีหลายรูปแบบนะครับเราจะเลือกยาตามเหตุผลอื่นๆที่จำเป็นจะต้องรักษานะครับเป็นหลักนะครับอาจจะมีโอกาสหยุดยาได้ถ้าเกิดว่าท่านควบคุมน้ำหนักตัวเองได้ลดการกินแอลกอฮอล์ลดบุหรี่ไปออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารนะครับถ้าคุมได้ดีๆก็อาจจะมีค่อยๆลดยาลงนะครับแล้วก็ลองจนหยุดยาพอหยุดยาไปก็จะต้องตรวจติดตามอยู่เรื่อยๆเพื่อป้องกันไม่ให้ความดันมันสูงกลับเข้ามาใหม่นะครับมิฉะนั้นแล้วอาจจะเกิดปัญหาที่อันตรายได้เช่นเป็นโรคหัวใจเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบแตกตันหรือเป็นโรคไตที่มันอันตรายจนกระถึงขั้นอาจจะต้องล้างไตเป็นต้นนะครับโอเควันนี้ก็ยาวมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครสงสัยตรงไหนก็สอบถามมาได้นะครับถ้าท่านไม่ทราบรายละเอียดจริงๆอยากจะแนะนำว่าให้ถามคุณหมอที่รักษาท่านจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเล่ารายละเอียดมาไม่ครบเนี่ยผมก็ไม่สามารถที่จะวิเคราะห์อาการของท่านให้ได้นะครับโอเคเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ